ไวน์เบอร์กันดี้ดีและแพงเพราะมีแต่รัวที่ดีที่สุดจริงหรือไม่และแต่รัวคืออะไรเดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจากชัวร์เซล่าไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์แต่รัวนะครับเป็นศัพท์ที่ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าในวงการไวน์หลายท่านนะครับต้องเคยได้ยินกันแน่นอนอย่างในกวนไวน์เบอร์กันดี้นะครับเราก็จะมีพูดกันว่าเฮ้ยไวน์ตัวนี้โชว์แต่รัวได้ดีมากนะครับแต่รัวของเจฟเรย์แชมเบอร์แตงนะครับมันมีความพิเศษอย่างนี้แต่รัวของโวนโรมาเน่มันเป็นอย่างนี้นะครับแต่จริงๆแล้วคำว่าแต่รัวหรือว่าคอนเซปต์ของแต่รัวเนี่ยหลายๆคนนะครับยังมีความเข้าใจไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันสำหรับมือใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าจริงๆแล้วแต่รัวคืออะไรนะครับและมีอะไรบ้างที่เราต้องรู้จักเกี่ยวกับแต่รัวเพื่อให้เรารู้จักแล้วก็เข้าใจไวน์แล้วก็ appreciate ไวน์ได้มากขึ้นและที่สำคัญนะครับคุณจะเข้าใจว่าทำไมที่สเวิร์ของเรานะครับเราไม่จัดเรียงไวน์นะครับตามประเภทของไวน์เป็นสปาร์คลิ่งขาวแดงนะครับแต่ว่าเราจะจัดเรียงไวน์ตามประเทศตามเขตปลูกไวน์แล้วก็ตามโปรดิวเซอร์สำหรับมือเก่านะครับเดี๋ยวผมจะเจาะลึกเรื่องแต่รัวนะครับให้ลึกไปถึงนิยามของ Oxford Companion to Wine นะครับแล้วก็ definition ของ INAO แล้วก็งานวิจัยที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดและที่สำคัญก็คือคลิปนี้เราจะมาตอบคำถามที่ว่า Wine New World หรือ Wine โลกใหม่นะครับไม่มีแต่รัวจริงหรือไม่และที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือแล้ว Natural Wine ล่ะมีแต่รัวหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับแต่รัวนะครับเป็นศัพท์ไวน์ภาษาฝรั่งเศสนะครับที่ไม่มีภาษาอังกฤษที่มีความหมายตรงตัวเพราะฉะนั้นในวงการไวน์เรานะครับเราก็จะใช้ทับศัพท์กันเป็นส่วนมากถ้าเราออกเสียงตามเจ้าของภาษานะครับแต่รัวเนี่ยจะออกเสียงว่าแต่หัวนะครับก็คือจะมีฮอนกฮูกปนมานิดนึงซึ่งมีรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศสคำว่าแต่นะครับมีความหมายว่าดินสำหรับคนที่ได้ยินคำว่าแต่รัวใหม่ๆเนี่ยก็เลยมีความเข้าใจไปว่าแต่รัวนะครับก็คือกลิ่นของดินนะครับกลิ่นของหินกลิ่นของแร่ธาตุนะครับที่ต้นองุ่นเนี่ยมันซึมซับมาจากดินของเขตปลูกไวน์นั้นๆแต่จริงๆแล้วนะครับใน Oxford Companion to Wine นะครับมีการพูดถึงงานวิจัยนะครับที่เป็นที่ยอมรับกันไปทั่วแล้วว่าระดับของแร่ธาตุนะครับที่มาจากดินเนี่ยที่มันวัดได้ในน้ำไวน์เนี่ยมันมีระดับที่น้อยมากๆน้อยจนถึงขนาดที่ว่าประสาทสัมผัสของมนุษย์เรานะครับไม่สามารถที่จะรับรู้แล้วก็แยกแยะได้แต่เอ๊ะแล้วทำไมพิโนโนจากเบอร์กันดี้ก็ดีหรือว่าเนเปียโรจากปาโรโรก็ดีถึงมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆที่ไม่สามารถมีใครก๊อปปี้ได้เพราะแต่รัวนะครับไม่ใช่เรื่องของดินอย่างเดียวแต่เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักมันให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นกันครับแต่รัวนะครับแปลง่ายๆและตรงตัวเลยนะครับก็คือแปลว่า sense of place ก็คือเวลาเราดื่มไวน์ขวดนั้นน่ะเรานึกถึงเขตบอร์โดนะครับเรานึกถึงไวน์คาเบเนโซยองจากนาป้าวัลเล่นะครับเรานึกถึงพิโนโนจากเบอร์กันดี้มันเป็นกลิ่นและรสชาติที่ไม่เหมือนใครนะครับและที่เรานึกถึงเป็นอย่างแรกๆเลยนะครับก็คือนึกถึงปัจจัยที่เป็นเกี่ยวกับธรรมชาติเป็นต้นว่าอย่างแรกเลยก็คือนึกถึงเรื่องของดินนะครับอย่างในบอร์โดฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีหินกรวดนะครับที่เก็บกักความร้อนได้ดีนะครับส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเป็นดินโคลนซึ่งเหมาะกับองุ่นอย่างเมอร์โลนะครับเป็นต้นหรือว่าอย่างในเบอร์กันดี้นะครับเราก็จะนึกถึงพวกไลม์สโตนนะครับในแชมเปญก็จะต้องเป็นดินช็อกซึ่งมันก็จะเหมาะกับองุ่นพันหนึ่งนะครับแล้วก็การทำไวน์ลักษณะแบบหนึ่งนอกเหนือไปจากเรื่องดินแล้วนะครับจะเป็นเรื่องของภูมิประเทศนะครับเป็นต้นว่ามันอยู่เขตร้อนเขตอบอุ่นเขตหนาวนะครับมันมีอยู่บนภูเขานะครับมีสโลปที่รับแดดได้ดีนะครับอย่างในโมเซลหรือว่าจะเป็นระดับความสูง elevation นะครับจากระดับน้ำทะเลว่ามันสูงหรือว่าเตี้ยแค่ไหนนะครับอย่างบนเอ็ดนานะครับซึ่งเป็นเขตร้อนไร่ไวน์เนี่ยอยู่ที่ระดับ1,000 เมตรจากน้ำทะเลเลยก็มีนอกไปจากนั้นนะครับเราก็จะพูดถึงกันเรื่องภูมิอากาศนะครับเป็นต้นว่ามันร้อนหรือหนาวแค่ไหนแดดเยอะแค่ไหนนะครับปริมาณน้ำฝนนะครับแล้วก็ลมก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นความแตกต่างของอุณหภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นทางฤดูกาลหรือว่าเช้ากลางวันกับกลางคืนก็ดีตรงนี้ก็คือเป็นปัจจัยทุกอย่างทางธรรมชาตินะครับที่มันส่งผลต่อต้นองุ่นนะครับแล้วก็การสุกของต้นองุ่นเป็นอย่างมากซึ่ง
ท้ายที่สุดก็คือจะมีส่งผลต่อรสชาติและก็กลิ่นของไวน์นั่นเองแต่รัวนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยโดยธรรมชาติเพียงอย่างเดียวนะครับจากนิยามของ INAO นะครับซึ่งเป็นองค์กรนะครับที่ควบคุมนะครับระบบ appellation ของประเทศฝรั่งเศสนะครับเขาให้นิยามไว้ว่าตามนี้กล่าวโดยสรุปก็คือแต่รัวเนี่ยไม่ได้เป็นธรรมชาติสร้างอย่างเดียวแต่มันมีเรื่องขององค์ความรู้ของคนของชุมชนเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของ tradition นะครับที่คนช่วยกันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำไวน์ปลูกไวน์นะครับให้เหมาะกับท้องถิ่นนะครับแล้วก็ให้รสชาติเนี่ยมันเป็นที่ถูกใจของคนที่เสพไวน์จากเขตนั้นเพราะฉะนั้นนะครับปัจจัยที่ขาดเลยไม่ได้นะครับในแต่รัวก็คือปัจจัยของคนนั่นเองยกตัวอย่างเช่นแคว้นแชมเปญนะครับซึ่งเป็นเขตปลูกไวน์ที่หนาวเย็นที่สุดในประเทศฝรั่งเศสนะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเป็นก้นทะเลนะครับเพราะฉะนั้นแชมเปญเนี่ยจะมีดินที่อุดมไปด้วยช็อกสูงมากๆแล้วก็เป็นเขตที่เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆทางด้านสปาร์คลิงไวน์ของโลกแต่ว่าเมื่อก่อนนะครับจริงๆแล้วแชมเปญเนี่ยเขาทำไวน์แดงนะครับพยายามแข่งกับบอร์โดก็ดีเบอร์กันดีก็ดีนะครับแต่ว่าสู้ไม่ได้นะครับจนในที่สุดก็คือมีคนสำคัญในแคว้นแชมเปญอย่างบาทหลวงดอมปรียองก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นจองแบปติสต์ฟองซัวนะครับหรือมาดามคลิโคก็ดีนะครับเขาช่วยกันนะครับพัฒนาวิธีการทำสปาร์คลิงไวน์ที่เรียกว่าแชมเปญนัวเมธอดนะครับหรือว่า traditional method ขึ้นมานะครับเป็นเวลาหลายร้อยปีนะครับจนปัจจุบันก็คือแคว้นแชมเปญเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆนะครับเรื่องสปาร์คลิงไวน์จนทุกคนทั่วโลกก็คือเอาวิธีการนี้ไปก๊อปปี้กันถ้าใครนะครับอยากรู้เกี่ยวกับแชมเปญนะครับให้ลึกลงไปกว่านี้นะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปของผมได้นะครับตามลิงก์เลยแต่ถึงแม้ว่านะครับวิธีการ traditional method เนี่ยจะถูกนำไปใช้แพร่หลายทั่วโลกนะครับเพื่อทำ sparkling wine จากเขตอื่นๆนอกเหนือไปจากแชมเปญก็ตามนะครับไวน์จากแคว้นแชมเปญเนี่ยมันก็จะยังมีรสชาติและก็กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ดีโดยที่คอนะครับพันธุ์แท้เนี่ยพอดื่มปุ๊บก็คือรู้ทันทีเลยว่าอันเนี้ยแชมเปญแน่นอนถามว่าเพราะอะไรยกตัวอย่างนะครับแชมเปญชื่อดังอย่างครุกนะครับซึ่งมีรสชาติและก็กลิ่นที่เรียกว่าประทับใจใครหลายๆคนมากๆนะครับครุกเนี่ยมีการเก็บ reserve wine นะครับที่มาใช้ทำเป็นเบรนด์ของไวน์ตัวดังอย่างกรองคูเว่นะครับเป็นจำนวนร้อยตัวเลยทีเดียวนะครับเป็นไวน์จากวินเทจเนี่ยเป็น10วินเทจซึ่งสะสมมาตั้งแต่ยุคผู้ก่อตั้งก็คือโจฮันเนสครุกเลยทีเดียวแล้วตรงนี้นะครับมันต่างยังไงกับภูมิอากาศและก็ดินช็อกของแชมเปญที่ไม่สามารถก๊อปปี้ได้ตัวอย่างต่อไปนะครับก็คือไวน์จากเขตโมเซลในประเทศเยอรมนีนะครับซึ่งจะดังมากๆเรื่องสโลปที่ชันมากๆนะครับแล้วก็เป็นสโลปที่เต็มไปด้วยหินชนวนนะครับโดยที่คนสมัยก่อนเนี่ยเขาเห็นแล้วว่าแดดดีนะครับเขาก็เลยทำให้สโลปเนี่ยกลายเป็นขั้นบันไดนะครับแล้วก็นำต้นไวน์มาปลูกนะครับแล้วก็ในปัจจุบันก็คือไวน์ริสซิ่งจากเขตโมเซลเนี่ยก็คือจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์นะครับที่เฉพาะมากๆแล้วก็มีคุณภาพที่เรียกได้ว่ายอมรับกันไปทั่วโลกเลยทีเดียวคำถามของผมก็คือว่าแต่รัวสโลปของโมเซลเนี่ยมันเกิดจากคนไปทำเป็นขั้นบันไดเกิดจากธรรมชาติหรือเกิดจากคนและธรรมชาติด้วยกันตอนที่ผมเตรียมตัวจะทำคลิปนี้นะครับผมได้อ่านบทความเยอะมากนะครับแล้วก็ไปเจอบทงานวิจัยอันนึงนะครับซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับทำโดย UC Davis ของประเทศอเมริกานะครับเขาไปวิจัยสิ่งมีชีวิตนะครับพวกแบคทีเรียพวกเชื้อราที่เจอในไวน์นะครับแล้วปรากฏว่าเขาพบว่าเขาสามารถที่จะเจอ Biogeographic Fingerprint นะครับหรือเป็นลายนิ้วมือทางธรรมชาตินะครับที่สามารถที่จะย้อนไปได้ว่าไวน์ขวดนี้มันมาจากต้นองุ่นนะครับที่ปลูกอยู่ในโซโนมาก็ดีนะครับหรือในโอเรกอนก็ดีจากเขตต่างๆในอเมริกาก็ดีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันอาจจะเป็นกุญแจนะครับที่จะมาไขปริศนาจริงๆว่าแต่รัวนะครับจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับก็คือแต่รัวเนี่ยมันจะมีปัจจัยทั้งธรรมชาติแล้วก็มนุษย์เรานะครับสำหรับผมเนี่ยไวน์ที่มีแต่รัวเนี่ยมันคือไวน์ที่เป็น
จุดพอดีเป็นบาลานซ์พอดีนะครับระหว่างธรรมชาติกับคนซึ่งในยุโรปนะครับทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขารู้กันมานานมากแล้วนะครับเขาถึงได้มีการคิดค้นระบบที่เรียกว่าในฝรั่งเศสก็คือ appellation นะครับและในปัจจุบันก็คือครอบคลุมไปทั้ง EU นะครับก็คือจะมีระบบที่เรียกว่า PDO นะครับซึ่งย่อมาจาก Protected Destination of Origin ซึ่งเป็นระบบนะครับมีการออกกฎเกณฑ์ควบคุมนะครับเพื่อให้สินค้าการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์ก็ดีชีสก็ดีกาแฟก็ดีนะครับจากหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยก็คือมันจะต้องมีคาแรคเตอร์มีรสชาติมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ทำให้หมู่บ้านนั้นมีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้กับคำถามต่อไปนะครับที่ว่าไวน์โลกใหม่นะครับเป็นไวน์ที่ไม่มีแต่รัวจริงหรือเปล่าตรงนี้นะครับถ้าพูดตามตรงก็คือยุคหนึ่งเนี่ยสำหรับผมคือเป็นไวน์ที่ไม่มีแต่รัวจริงเพราะอะไรเพราะว่าไวน์โลกใหม่เนี่ยมันมาบูมในช่วงที่อุตสาหกรรมนะครับมันกำลังรุ่งเรืองเครื่องจักรก็ดีสารเคมีก็ดีนะครับมันกำลังเฟื่องฟูนะครับเพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยก็คือทำไวน์นะครับไปปลูกต้นองุ่นนะครับในตรงไหนก็ได้นะครับเป็นปริมาณมากนะครับใช้เครื่องจักรมาเก็บผลองุ่นนะครับพอเก็บผลองุ่นเสร็จมาเข้าในเซลล่าปุ๊บก็คือสมมติว่าไวน์มันเปรี้ยวไปใช่ไหมครับเราก็ทำให้มันเปรี้ยวน้อยลงโดยใช้สารเคมีนะครับตลาดกำลังชอบรสชาติของโอ๊กกลิ่นของโอ๊กนะครับเราก็เติมโอ๊กชิพนะครับโอ๊กสตาร์ฟเข้าไปทำให้กลิ่นมันตอบโจทย์ของตลาดนะครับหรือว่าจะเป็นสีของไวน์นะครับตลาดชอบสีเข้มนะครับเขาก็จะมีการเติมสีของไวน์เข้าไปตรงนี้สำหรับผมก็คือเป็นไวน์ที่ human factor นะครับหรือคนเนี่ยเข้ามาวุ่นจนมากจนเกินไปนะครับก็คือเป็นไวน์ที่ไม่มีแต่รัวนั่นเองแต่ว่าไวน์โลกใหม่ในยุคปัจจุบันนะครับหลายๆตัวก็คือจะมีแต่รัวที่เริ่มชัดเจนมากขึ้นนะครับสังเกตก็คือในออสเตรเลียก็ดีนะครับหรือในอเมริกาก็ดีนะครับก็เริ่มมีการกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมานะครับมีการทำแบ่งเขตแบ่งโซนขึ้นมาก็คือเรียกง่ายๆก็คือก๊อปปี้ยุโรปมาใช้มากขึ้นเรื่อยๆโดยไวนารีท็อปหลายๆไร่นะครับก็คือจะมีเริ่มทำการบอทเทิลไวน์ออกมานะครับเป็นซิงเกิลวินยาร์ดแล้วก็คือเขารู้แล้วว่าเขตตรงนี้นะครับสโลปแบบนี้เนี่ยมาปลูกไวน์แล้วมันทำไวน์ออกมาก็คือได้คุณภาพที่ดีกว่ารสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่ากับอีกหนึ่งคำถามนะครับที่น่าสนใจมากๆก็คือแล้ว natural wine มีแต่รัวหรือเปล่าคอนเซปต์ของ natural wine ในสมัยปัจจุบันนะครับก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่าต้องปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติมากที่สุดนะครับก็คือคนเนี่ยจะต้องมาเข้ามายุ่งให้น้อยที่สุดเลยแต่ถามนะครับว่าถ้าเราปล่อยให้ไวน์เป็นธรรมชาติมากจริงๆนะครับโดยที่แบคทีเรียยีสต์อะไรก็ดีนะครับทำงานโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับแล้วเราจะได้รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ได้จริงหรือเปล่าจากประสบการณ์ผมนะครับผมดื่ม natural wine มาค่อนข้างเยอะนะครับก็เวลาดื่มเนี่ยก็คือคาแรคเตอร์เนี่ยจะชัดเจนมากว่ากลิ่นมันจะเป็นฟังๆนะครับไวน์จะออก acidity ค่อนข้างสูงเป็นต้นนะครับแต่คำถามที่ผมมีในใจมาตลอดก็คือเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าไวน์ขวดนี้มันทำมาจากองุ่นพันธุ์อะไรมันมาจากเขตไหน natural wine จากอิตาลีก็ดีนะครับจากฝรั่งเศสก็ดีจากโลกใหม่ก็ดีรสชาติมันคล้ายกันไปหมดซึ่งจริงๆแล้วนะครับแต่รัวของ natural wine ในปัจจุบันเนี่ยยังอาจจะขาดอยู่2อย่างแรกนะครับก็คือคนเข้ามายุ่งน้อยจนเกินไปนะครับกับอย่างที่2ก็คือขาดประวัติศาสตร์แล้วก็ขาดองค์ความรู้ที่ถูกพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องมากพอเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปนะครับไวน์ที่มีแต่รัวเนี่ยก็คือไวน์ที่มีจุดพอดีระหว่างทั้งคนและธรรมชาตินั่นเองและนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของแต่รัวนะครับที่ทุกคนต้องรู้จักแล้วก็สำหรับผมนะครับการศึกษาเรื่องแต่รัวเนี่ยเป็นสุดยอดของการศึกษาเรื่องไวน์เลยทีเดียวเพราะว่าต้องทำกันทั้งชีวิตเลยด้วยความที่รายละเอียดมันเยอะมากแล้วก็ข้อมูลเนี่ยมันแบบมหาศาลมากๆนะครับแต่ก็เป็นอะไรที่ถ้าเรารู้ยิ่งรู้มากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งลึกซึ้งแล้วก็ดื่มด่ำกับไวน์ได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นคลิปของ Swirl ก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็นงาน Tasting งาน Master Class ที่เราจัดหรือว่าแม้แต่การเรียงไวน์ในร้านเราก็ดีนะครับก็คือสะท้อนคอนเซปต์ที่ว่าแต่รัวนี่ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่ทำให้ไวน์ทุกตัวนะครับมีเอกลักษณ์และก็รสชาติที่แตกต่างกันไปและสุดท้ายนะครับก็คือแต่รัวเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
นะครับตามองค์ความรู้ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ความชอบของคนนะครับที่มันก็เปลี่ยนแปลงไปตาม ผมก็นะครับจะเชียร์นะครับเวลาเราดื่มไวน์เนี่ยพยายามอย่าไปยึดติดกับรสชาติเพียงรสชาติเดียวนะครับเพราะว่าโลกของไวน์เนี่ยมันมีอะไรให้ศึกษามากกว่านั้นเยอะมากสำหรับใครนะครับที่ดูจบคลิปแล้วนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยว่าแต่รัวที่คุณชื่นชอบนะครับมันมีความพิเศษยังไงมีกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ยังไงแล้วก็มาจากเขตและก็ประเทศไหนกันบ้างแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ